บอกเลยครับว่าตัวนี้ของโคตรดีเวทเทอร์แลนด์ลิงล้อเดียวไฟฟ้าตัวใหม่ล่าสุดจากบริษัทลิเปอร์คิมครับขนาดล้อ20 นิ้วมาพร้อมโชคและดีไซน์เนียบๆราคาอยู่ที่ 123,000 บาทครับหาซื้อได้เลยที่ G-Vinotech เมืองทองธานีครับผมเลขสวยซะด้วยรีวิวนี้ไม่มีดราม่านะครับเพราะว่าเราจะทดสอบความเร็วกันที่สนามแข่งรถ Thailand Circuit และทดสอบตัวโชคการขึ้นทางชันที่ดอยสอยมาลัยครับจัดเต็มไปเลยไม่มีดราม่าแน่นอนเวทเทอร์แลนด์เนี่ยเป็นแบรนด์ที่ผลิตล้อเดียวไฟฟ้ามาแต่ละรุ่นไม่เคยทำให้ผมผิดหวังเลยครับอย่างเวทเทอร์แลนด์ลิงเนี่ยเขาก็วางโพสิชันให้อยู่ตรงกลางระหว่างรุ่นพี่อย่างเชอร์แมน S แล้วก็รุ่นน้องอย่างเวทเทอร์แลนด์แพตตันครับทำให้เวทเทอร์แลนด์ลิงเนี่ยเติมเต็มช่องว่างระหว่างรุ่นพี่กับรุ่นน้องสุดและหลายๆคนก็คาดหวังเหลือเกินครับว่าเวทเทอร์แลนด์ลิงเนี่ยจะเป็นตัวจบได้เลยใครที่คิดอย่างนี้อยู่เนี่ยรอดูรีวิวของสตรีทมีดได้นะครับอาจจะช่วยให้เพื่อนๆตัดสินใจได้ง่ายขึ้นครับเวทเทอร์แลนด์ลิงมาพร้อมกับล้อขนาด20 นิ้วหน้ากว้าง 3 นิ้วกำลังมอเตอร์อยู่ที่ 3,200 วัตต์พีคสูงสุดได้ถึง 8,000 วัตต์ความเร็วสปีดขณะยกล้อลอยอยู่ที่ 125 กิโลเมตรต่อชั่วโมงแบตเตอรี่ 151.2 โวลต์ 2,700 วัตต์อาวใช้เวลาชาร์จเพียง 2 ชั่วโมงด้วยที่ชาร์จ 10 แอมป์ระยะทางต่อ1การชาร์จอยู่ที่ประมาณ 115 กิโลเมตรอันนี้เราไปทดลองจริงมาแล้วนะครับไม่ใช่ตัวเลขจากสเปคนะน้ำหนักตัวเครื่องรวมอยู่ที่ 40 กิโลกรัมและรับน้ำหนักผู้ขับขี่ได้ถึง 120 กิโลกรัมครับดีไซน์ภายนอกของตัวเวทเทอร์แลนด์เนี่ยเขาก็ยังคงความดำสนิทดำล้วนทั้งตัวครับเวทเทอร์แลนด์ลิงรอบนี้ก็ยังคงเป็น all black ครับแต่ว่าดีไซน์ต่างๆเขาพัฒนาไปต่อจากตัวเวทเทอร์แลนด์แพตตันเป็นบอดี้แบบเปิดเหมือนกันเห็นตัวโชคโชว์อยู่ด้านนอกครับและการดีไซน์ตัวจัมป์แพดเขาก็มีการพัฒนาตัวแป้นก็เปลี่ยนรูปแบบวิธีการพับมีการเปลี่ยนไปนะครับดีไซน์ออกมาได้ดีขึ้นรวมถึงไฟหน้าสวยแจ่มไม่เหมือนเดิมคือพัฒนาในทุกๆจุดที่เคยโดนตำหนิหรือคอมเพลนในรุ่นก่อนมารุ่นนี้นี่เขาจัดเต็มเลยครับยังมีดีเทลอีกเยอะเลยนะเรื่องของการยกตัวเครื่องเนี่ยก็ยังมีมาให้ครบนะครับด้านหน้าจับด้านนี้นะครับด้านหลังก็ยังมีมาให้แล้วก็มีตรงขาตั้งครับที่สามารถจอดได้แล้วก็ยกสูงได้เปลี่ยนดีไซน์นิดนึงนะครับจากเวทเทอร์แลนด์แพตตันถ้าดูผ่านๆเนี่ยอาจจะดูคล้ายๆกันแต่ถ้าเอามาจอดคู่กันปั๊บเนี่ยเห็นเลยครับว่าดีไซน์ต่างกันนิดนึงส่วนของด้านบนเนี่ยก็ยังมีหน้าจอสามารถตั้งค่าตัวล้อได้หลากหลายมากๆนะครับตัวแอปพลิเคชันเขาก็ยังมีนะแต่ส่วนใหญ่คนที่ใช้เวทเทอร์แลนด์เนี่ยเขาตั้งค่าที่ตัวล้อคือจบแล้วครับส่วนด้านบนเนี่ยก็ยังคงเรียบสนิทนะครับอันนี้ผมชอบเลยครับนั่งได้เลยนั่งขี่สบายครับเนี่ยในพื้นที่แคบๆผมก็สามารถคอนโทรลได้สบายมากบาลานซ์เครื่องเขาดีแต่ก็มีอยู่จุดหนึ่งนะครับที่ผมรู้สึกเสียดายคือเขาไม่ได้แถมตัวเบาะมาให้นะครับและถ้ามองด้านข้างเนี่ยเขาไม่ได้มีแพดแถมมาให้นะครับตัว power pad ที่ใช้เร่งไม่มีครับผมต้องหาซื้อเพิ่มนะแต่เรามาดูดีไซน์กันก่อนนะแล้วเดี๋ยวตอนท้ายเราจะมาพูดกันเรื่องของแต่งต่างๆว่าราคาเท่าไหร่ตรงบริเวณด้านบนของหัวโชคเนี่ยที่เอาไว้ใช้ปรับตั้งค่าโชครอบนี้เขามีฝาปิดแบบนุ่มๆมาให้นะครับเป็นฝายางครับแต่ก่อนตัวแพตตันเนี่ยไม่มีนะเราจะเห็นตัวโชคแบบเน้นๆเลยแล้วเวลาถ้าเกิดมันเกิดอุบัติเหตุขึ้นมาเนี่ยโชคอาจจะได้รับอันตรายได้ครับรอบนี้เขาป้องกันมาให้อย่างดีแจ่มเลยครับตัวไฟท้ายดีไซน์เปลี่ยนไปนะครับแต่ก่อนตัวแพตตันเนี่ยจะเป็นกลมๆคือดีไซน์ดูธรรมดามากๆรอบนี้ครับเขาทำไฟออกมาดูสวยดูมีความล้ำมากขึ้นตัวไฟท้ายของเขาเนี่ยจะทำหน้าที่เป็นไฟเลี้ยวแล้วก็เป็นไฟเบรกครับส่วนตัวไฟหน้าครับกรอบตัวไฟเนี่ยดูเท่กว่าเดิมครับถ้าเทียบกับแพตตันเฉยๆไปเลยอ่ะคนที่เป็นเจ้าของแพตตันเนี่ยรู้สึกน้อยใจอ่ะผมบอกตรงๆเนี่ยผมอ่ะเป็นเจ้าของแพตตันอ่ะผมเห็นลิงก์ปั๊บเนี่ยหลายๆจุดมันดีไซน์ดีมากๆในส่วนของตัวจัมป์แพดด้านล่างเนี่ยก็ยังสามารถปรับระดับได้นะครับนี่เดี๋ยวทำให้ดูครับหมุนคลายล็อกของเขาแล้วก็ปรับระดับได้เลยครับแล้วก็ล็อกเข้าที่ถ้าดูผ่านๆเนี่ยดีไซน์อาจจะคล้ายๆตัวแพตตันนะครับ
แต่ถ้ามองดีๆดีไซน์เขาไม่เหมือนกันนะครับมีความแข็งแรงมากขึ้นอย่างในตัวแพตตอนเนี่ยผมก็ว่ามันแข็งแรงแล้วนะถ้าเกิดดีไซน์เป็นอย่างเงี้ยอย่าง Veteran Link เนี่ยผมว่าแข็งแรงกว่าเดิมครับในส่วนของตัวแป้นของเขารอบนี้เขาให้ขนาดมาค่อนข้างใหญ่เลยนะครับขึ้นไปเหยียบได้เหลือๆอยู่แล้วครับจำนวนหนามของเขาอาจจะไม่ได้เยอะนะแล้วก็ความสูงของตัวหนามก็ไม่ได้สูงมากไม่ต้องกลัวนะครับว่าเท้าเราจะหลุดเพราะว่าเขามีตัวจัมป์แพดตัวนี้แหละที่คอยล็อกเท้าเราไว้ทำให้การขับขี่ของเราเวลาสะดุดอะไรนิดหน่อยเนี่ยเท้าไม่หลุดจากแป้นครับและในส่วนของดีไซน์การพับแป้นเนี่ยเราสามารถพับได้ทุกองศาเลยจะเอาแบบพับมากหรือพับน้อยเนี่ยทำได้หมดเลยนะครับแป้นไม่มีตกเปรียบเทียบไปเลยครับว่าระหว่าง Veteran Link กับ Veteran Patton คันไหนจะเบรกได้ระยะทางดีกว่ากันเดี๋ยวมาทดสอบกันเลยครับเดี๋ยวใส่หมวกก่อนผมจะไปเริ่มตั้งแต่ตรงนู้นไกลๆเลยครับแล้วผมจะทำสปีดออกมาให้ได้สปีดเท่ากันทั้ง2คันนะครับอาจจะอยู่ที่ประมาณ40หรือ50กิโลเมตรต่อชั่วโมงนี่แหละแล้วจะเริ่มเบรกที่กลวยอันแรกครับผมระยะที่คาดหวังว่าควรจะเบรกหยุดสนิทก็คือกลวยที่มีอยู่2อันตรงนั้นครับนั่นแหละครับรอบแรกเดี๋ยวจะลองกับ Veteran Link ก่อนนะ50เบรกโอ้โหเกินว่ะโอ้โหเอ้ยดีกว่าเดิมนิดนึงส่วนเมื่อกี้ท็อปสปีดที่ทำได้เนี่ยอยู่ที่50นะแล้วผมค่อยเริ่มเบรกรอบนี้ Veteran Patton ผมคาดหวังว่ามันจะเบรกดีกว่าเพราะว่าล้อมีขนาดเล็กกว่าน้ำหนักไม่ได้เยอะเท่ากับตัวลิงก์ต่างกันอยู่1กิโลกรัมมันต้องเห็นผลบ้างแหละ50กิโลเมตรต่อชั่วโมงเบรกโอ้ระยะทางพอกันนะแต่ผมขอลองอีกทีนึงรู้สึกว่ามันเบรกอยู่กว่าแต่ว่าระยะกลายเป็นพอๆกันเลยขอลองอีกที53เบรกความห่างในการเบรกก็พอๆกันแต่ผมรู้สึกว่าไอ้ตัวแพตตอนเนี่ยมันควบคุมได้ดั่งใจกว่าผมอยากจะหยุดสนิทตอนท้ายก็คือหยุดได้เลยแต่ตัว Veteran Link เนี่ยมันมีความไหลลื่นจะเบรกมันก็เบรกไม่ค่อยอยู่มันจะมีช่วงเบรกที่ผมรู้สึกว่ามีระยะมากกว่านิดนึงครับแพตตอนจะเบรกดีกว่านิดนึงตามน้ำหนักอะพอละเหนื่อยระหว่างนี้เรารีวิวเรื่องของการลากแล้วก็บาร์ลากของเขาดีกว่านะผมว่าความสูงเขาไม่ได้สูงมากครับนี่คือสเต็ปสูงสุดของเขาแล้วลงมาอีกสเต็ปหนึ่งก็ไม่มีแล้วนะมีสเต็ปเดียวนะครับอ่ะระวังราคาเท่าไหร่ครับเนี่ย123,000 บาทครับจริงๆมันมีรุ่นเริ่มต้นราคาหมื่นต้นๆก็มีแต่อันนี้มันแบตเยอะด้วยระยะบาร์ลากผมรู้สึกว่ามันไม่ได้สูงมากมันก็เลยคอนโทรลง่ายครับบาลานซ์เครื่องของเขาดีไซน์ออกมาดีโหแล้วไฟท้ายผมอย่างชอบแบบสวยมากในส่วนของจุดชาร์จของเขาเนี่ยแต่ก่อนถ้าเกิดเป็นแพตตอนเนี่ยเขาจะอยู่ด้านหน้าครับและปัญหาที่หลายๆคนคอมเพลนในตอนนั้นก็คือเสียบชาร์จยากมากๆครับมันจะติดตัวบาร์ด้านหน้าที่เราจะต้องยกเนี่ยมันแทงตัวที่ชาร์จไม่โดนมันมองไม่เห็นคือมันเสียบยากอ่ะคิดดูแล้วกันถ้าเกิดเรารีบๆเนี่ยมันหงุดหงิดหน้าดูเลย Veteran Link เขาย้ายจุดชาร์จมาอยู่ที่ด้านหลังอยู่ข้างบนตัวไฟท้ายครับมีฝาปิดเป็นยางอย่างดีเปิดง่ายกว่าเดิมครับถ้าจะเสียบชาร์จเนี่ยเสียบง่ายๆครับเนี่ยช่องว่างที่จะเสียบมันเยอะมากๆข้อดีอีกอย่างครับกันน้ำได้ดีขึ้นนะครับปกติเวลาเราจอดใช่ไหมเราก็จะจอดอย่างนี้แล้วถ้าเกิดที่ชาร์จอยู่ด้านหน้าเนี่ยฝาปิดถ้าเกิดปิดไม่สนิทเจอฝนเจอละอองน้ำงานเข้านะครับความชื้นเข้าไปที่ตัวพอร์ตชาร์จแล้วถ้าเกิดเราลืมเช็คว่ามันชื้นหรือเปล่าเปียกน้ำหรือเปล่าเสียบชาร์จปั๊บช็อตพอย้ายจุดชาร์จมาด้านหลังเราจอดปั๊บฝนจากด้านบนเนี่ยมันหยดลงด้านล่างไงครับทำให้ปลอดภัยมากกว่าเดิมมันไม่โดนพอร์ตชาร์จครับผมถูกใจตรงจุดนี้ที่สุดแล้วนะชีวิตดีขึ้นเยอะครับพอจุดชาร์จย้ายมาอยู่ด้านหลังเนี่ยและต่อไปครับเดี๋ยวผมจะพาไปทดสอบเรื่องของสปีดความเร็วการเร่งที่สนามแข่งรถ Thailand Circuit ครับแต่ก่อนอื่นครับผมฝากนิดนึงฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กับช่องสตรีทมีนะครับถ้าชอบคลิปรีวิวล้อเดียวไฟฟ้าแบบนี้ฝากด้วยครับผมน้องน้ำมนต์รออยู่ที่สนามแข่งรถแล้วครับดูแบบเก่งๆ จริงๆอะอยากซิ่งอยู่ไหวปะไหวครับสแตนบายพร้อมแล้วพร้อมครับพร้อมนานแล้วพี่เมื่อยขาแล้ว3 2 1
ยังไงบ้างน้องท็อปสปีดเมื่อกี้เห็นเลข 70ไหมไม่ยากเลยครับเราสามารถแบบเร่งแล้วก็แตะได้เลยเปิดตัวฝาปิดโชคของเขานี่เราก็จะเห็นเลยครับว่าตัวโชคอยู่อย่างปลอดภัยดีไซน์ก็ยังคล้ายๆกับตัวแพตตอนนะครับแต่ขนาดตัวโชคเขาจะมีความใหญ่ขึ้นมาตามดิเมนชันของตัวล้อของเขาแหละฝั่งด้านซ้ายที่เป็นสีแดงเนี่ยสามารถปรับตั้งค่ารีบาวได้นะครับเขาจะมีตัว R บอกตรงนี้ส่วนด้านล่างเนี่ยก็ยังสามารถปรับค่า P load ของเราได้นะครับตามน้ำหนักของแต่ละคนเลยฝั่งด้านขวาสีน้ำเงินเนี่ยจะสามารถปรับค่าคอมเพรสค่าแรงกดของตัวโชคได้ครับทั้ง2ข้างควรจะปรับค่า P load ให้เท่าๆกันนะครับถ้าเกิดข้างหนึ่งปรับเยอะเกินข้างหนึ่งปรับน้อยเกินเวลาขี่มันจะเป๋ๆครับและอีกอย่างหนึ่งที่สำคัญเลยนะครับใครที่จะซื้อ Wetland Link เนี่ยจะต้องเลือกค่าความแข็งของตัวโชคก่อนนะครับตัวนี้นี่อยู่ที่62ปอนด์ครับเขาจะมีให้เลือกอยู่ที่58 62ผมมองว่าถ้าเกิดน้ำหนักคุณอยู่ที่ประมาณ60จนถึง80กิโลกรัมเนี่ยใช้ประมาณ58ปอนด์ก็พอแต่ถ้าเกิด80กิโลขึ้นไปจนถึง120กิโลกรัมหรือว่ามากกว่านั้นเนี่ยก็ลองดูเป็น62ปอนด์ถ้าอยากได้66ปอนด์จริงๆบอก G Innotek ได้ครับเขาพรีออเดอร์ให้เราเลยจัดให้ตามขอในส่วนของยี่ห้อโชคเนี่ยก็ยังใช้ยี่ห้อของ Fast 8อยู่นะครับตั้งแต่ Sherman S มาถึง Patton จน Wetland Link เขาก็ยังใช้ของ Fast 8ครับยี่ห้อนี้นี่ไว้ใจได้ผู้ใช้งานชอบครับผมเดี๋ยวรอบนี้เราไปทดสอบกันที่ดอยสอยมาลัยครับไปดูกันว่าการทำงานของโชคเป็นยังไงบ้างแล้วก็เรื่องการควบคุมตัวเครื่องในทางที่มันเป็นวิบากในป่าเนี่ยจะเป็นยังไงควบคุมยากไหมไปดูกันเลยครับผมตอนนี้น้องบุ๊กเขาก็ขี่ Wetland Link ที่ผมเอามารีวิวนะครับไอ้บุ๊กมันไม่ได้ขี่ล้อเดียวมานานแล้วครับเป็นประมาณเดือน2เดือนแล้วอยากรู้ว่าถ้าไม่ได้จับล้อเดียวนานๆมาขี่ลิงก์ยังต้องแบบเหวอไหมมันต้องปรับตัวเยอะไหมอยากให้เพื่อนๆดูการทำงานของโชคครับจะสังเกตได้เลยครับว่าตัวโชคของ Wetland Link เนี่ยสามารถเก็บรายละเอียดบนทางขรุขระได้อย่างดีมากๆเลยครับผมเห็นน้องเขาขี่แล้วรู้สึกเลยครับว่าน้องเขาขี่สบายไม่มีความกังวลเลยวิวสวยครับตรงนี้ด้านนี้นี่ปกติน้องบุ๊กเนี่ยยังไม่เคยขี่ตัวเครื่องล้อเดียวที่มีน้ำหนักขนาดนี้เลยนะครับแต่ดูลีลาของน้องเขาสิเหมือนขี่ล้อ Wetland Link มาเป็นเดือนแล้วครับดูคล่องมากๆเลยดอยสอยมาลัยต้องการผู้พิทักษ์ไม่ต้องการผู้พิชิตผมว่าจะรอน้องบุ๊กซะหน่อยแล้วก็อยากจะลองขี่ Wetland Link ครับอยากทดสอบด้วยครับตอนนี้ผมมาขี่ Wetland Link แล้วนะครับโอ้โหคือรู้สึกถึงความต่างเลยครับเร่งดีกว่าตัวแพตตอนเยอะเลยนะรู้สึกว่ามันลื่นกว่าเร่งดีกว่าโอ้โหอย่างชอบด้วยความสูงของตัวแป้นเขาเนี่ยผมว่าสบายนะผมเจอหินแบบข้างๆผมก็ไม่ต้องกลัวพอใจแล้วผมได้ทดสอบแล้วขึ้นทางชันลงทางชันความพริ้วในการเลี้ยวรถกระบะสวนมานะครับของผมมีรถกระบะสวนมาไม่ทราบว่าได้ยินสัญญาณกันหรือเปล่าได้ยินครับพี่น้องได้ยินครับตอนนี้กำลังหลบให้เขาแล้วเดี๋ยวผมพูดต่อหน่อยนะครับเรื่องของการเลี้ยวความคล่องตัวในป่าเนี่ยของ Wetland Link ผมว่าโอเคเลยครับแล้วก็ความสูงของแป้นจบครับสูงเพียงพอเลยข้างบนนี้ลมแรงมากครับขนาดขี่ช้าๆยังลมแรงเลยโอ้ทางสวยมาก Wetland Link คันนี้เนี่ยผมมองว่าเหมาะกับคนที่ชอบความเร็วนะครับแล้วก็ยังชอบความสมูทในการขับขี่ตัวโชคปรับตั้งค่าได้อย่างละเอียดไม่ว่าคุณจะอยากขับขี่สไตล์ไหนสามารถปรับเข้าหาคุณได้ทุกรูปแบบครับสำหรับเรื่องการเร่งเนี่ยผมชอบมากๆเลยนะมันรู้สึกแบบปรู๊ดปราดเหมือนคุณเปิดก๊อกน้ำแล้วไม่ใช่แค่เปิดเบาๆเปิดแบบปื๊ดไหลทะลักแบบจ๊อกความเร็วมันมาอย่างนั้นเลยแบบปื๊ดและถ้าเกิดถามผมนะครับว่าตัว Wetland Link เปรียบเทียบกับ Wetland Patton เนี่ยมีอะไรที่แตกต่างกันบ้างสำหรับผมเนี่ยมองว่าตัว Link เนี่ยชนะ Patton ทุกอย่างเลยนะครับจะมีแพ้อยู่เรื่องเดียวก็คือการเบรกเรื่องของการเบรกตัว Patton เนี่ยผมยังรู้สึกว่าเบรกได้ดีกว่า
เพราะว่าตัว Dimension ล้อของเขามันเล็กเวลาเบรกอะไรผมว่ามันเบรกได้ง่ายกว่าครับและอีกจุดที่น่าเสียดายอย่างที่ผมบอกไปนะครับเขาไม่ได้มีตัว power pad อย่างเงี้ยแถมให้นะครับตัว power pad เนี้ยเป็นของยี่ห้อ BD ครับราคาอยู่ที่ 3,900 บาทถ้าเกิดเพื่อนๆจะซื้อ Wetland Link เนี่ยจะได้สิทธิ์ในการแลกซื้อราคาพิเศษติดต่อได้ที่ GVinotech เลยครับช่วงท้ายนะครับผมขอฝากข้อมูลของเรื่องประกันหน่อยนะครับตัวเมนบอร์ดและตัวมอเตอร์เนี่ยประกันอยู่ที่ 23 เดือนและตัวแบตเตอรี่ประกันอยู่ที่ 17 เดือนครับสำหรับใครที่สนใจอยากทดลองตัวจริงๆตัวเป็นๆเครื่องนี้เนี่ยประจำการอยู่ที่เมืองทองธานีนะครับร้าน GVinotech เข้าไปที่ Facebook Page ของเขาได้เลยหรือถ้าเกิดใครสะดวกย่านสายไหมมีอีกสาขาหนึ่งนะครับ GVinotech สายไหมลองติดต่อไปได้เลยครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กับช่อง Street Meet ใครที่ชอบรีวิวล้อเดียวไฟฟ้าแบบนี้หรือว่าอยากเห็นคลิปแบบใหม่ๆลองคอมเมนต์แนะนำมาได้นะครับฝากด้วยครับผมเดี๋ยวเล็งก่อนเล็งลายก่อนไปนะไม่ต้องดูลายใส่มันเลยใส่ไปเลยแล้วกันฮึบใส่แม่งเลยของโคตรดีอะ